วัสดีค่ะใครที่อยากเก่งภาษาฝรั่งเศสแบบใช้ได้จริงห้ามพลาดคลิปนี้เลยเพราะวันนี้จะพาไปรู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพภาษาฝรั่งเศสที่ใช้บ่อยพูดบ่อยและเจอได้ทั้งในชีวิตประจำวันและในบทสนทนาตั้งแต่หมอพยาบาลครูทนายไปจนถึงนักแสดงและโปรแกรมเมอร์ฝึกไว้ให้คล่องไม่ว่าจะพูดหรือฟังก็มั่นใจขึ้นเยอะเลยแถมยังได้รู้จักอาชีพต่างๆในภาษาฝรั่งเศส médecin หมอ infirmier บุรุษพยาบาล infirmière นางพยาบาล médecin dentiste ทันตแพทย์ pharmacien เภสัชกร enseignant ครู professeur อาจารย์ étudiant นักเรียนนักศึกษา ingénieur วิศวกร avocat ทนายความ juge ผู้พิพากษา policier ตำรวจ pompier นักดับเพลิง soldat ทหาร serveur พนักงานเสิร์ฟ cuisinier พ่อครัว cuisinière แม่ครัว artiste ศิลปิน musicien นักดนตรี acteur นักแสดง actrice นักแสดง écrivain นักเขียน journaliste นักข่าว photographe ช่างภาพ agriculteur เกษตรกร mécanicien ช่างยนต์ chauffeur คนขับรถ vendeuse พนักงานขายยิง vendeur พนักงานขาย secrétaire เลขานุการ programmeur โปรแกรมเมอร์ ประโยคตัวอย่างคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสหมวดอาชีพ Le médecin soigne les patients dans un hôpital tous les jours. หมอรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลทุกวัน L'infirmier aide le médecin pendant les soins médicaux. บุรุษพยาบาลช่วยหมอระหว่างการรักษา L'infirmière s'occupe des patients avec beaucoup de compassion. พยาบาลดูแลผู้ป่วยด้วยความเห็นอกเห็นใจ Le dentiste vérifie les dents et soigne les caries. ทันตแพทย์ตรวจฟันและรักษาฟันผุ Le pharmacien prépare les médicaments pour les clients. เภสัชกรจัดยาให้กับลูกค้า L'enseignant explique la leçon à ses élèves avec patience. ครูอธิบายบทเรียนให้นักเรียนด้วยความอดทน Le professeur donne un cours de philosophie à l'université. อาจารย์สอนวิชาปรัชญาในมหาวิทยาลัย
L'étudiant révise pour ses examens à la bibliothèque. นักศึกษาทบทวนบทเรียนสำหรับสอบที่ห้องสมุด L'ingénieur construit des ponts et des bâtiments modernes. วิศวกรสร้างสะพานและอาคารสมัยใหม่ L'avocat défend ses clients devant le tribunal. ทนายความว่าความให้ลูกความในศาล Le juge prend des décisions importantes dans les affaires judiciaires. ผู้พิพากษาตัดสินใจเรื่องสำคัญในคดีความ Le policier surveille la ville et assure la sécurité des citoyens. ตำรวจเฝ้าระวังเมืองและดูแลความปลอดภัยของประชาชน Le pompier éteint les incendies et sauve des vies chaque jour. นักดับเพลิงดับไฟและช่วยชีวิตคนทุกวัน Le soldat protège le pays pendant les conflits et les missions spéciales. ทหารปกป้องประเทศในช่วงสงครามและภารกิจพิเศษ Le serveur prend les commandes et sert les plats aux clients dans le restaurant. พนักงานเสิร์ฟรับออเดอร์และเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าในร้านอาหาร Le cuisinier prépare les repas avec soin dans une grande cuisine. พ่อครัวเตรียมอาหารด้วยความใส่ใจในห้องครัวขนาดใหญ่ La cuisinière cuisine des plats traditionnels pour toute la famille. แม่ครัวทำอาหารพื้นบ้านให้กับทั้งครอบครัว L'artiste crée des œuvres d'art uniques et inspirantes. ศิลปินสร้างงานศิลปะที่มีเอกลักษณ์และให้แรงบันดาลใจ Le musicien joue de la guitare dans un groupe de rock. นักดนตรีเล่นกีตาร์ในวงดนตรีร็อก L'acteur tourne un film dans un studio célèbre à Paris. นักแสดงกำลังถ่ายทำภาพยนตร์ในสตูดิโอชื่อดังที่ปารีส L'actrice joue un rôle principal dans une série dramatique. นักแสดงหญิงรับบทนำในซีรีส์แนวดราม่า L'écrivain écrit des romans et des poèmes chaque semaine. นักเขียนแต่งนิยายและบทกวีทุกสัปดาห์ Le journaliste rapporte les nouvelles à la télévision et dans les journaux. นักข่าวรายงานข่าวทางโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ Le photographe prend des photos pour des magazines et des événements spéciaux. ช่างภาพถ่ายภาพให้กับนิตยสารและงานสำคัญต่าง L'agriculteur travaille dans les champs et cultive des légumes frais. เกษตรกรทำงานในไร่และปลูกผักสด Le mécanicien répare des voitures dans un garage. ช่างยนต์ซ่อมรถในอู่ Le chauffeur conduit un taxi à Paris tous les jours. คนขับรถขับแท็กซี่ในปารีสทุกวัน La vendeuse aide les clients à choisir les vêtements dans le magasin. พนักงานขายหญิงช่วยลูกค้าเลือกเสื้อผ้าในร้าน Le vendeur propose des produits et répond aux questions des clients. พนักงานขายแนะนำสินค้าและตอบคำถามของลูกค้า La secrétaire organise les rendez-vous et écrit des courriers professionnels. เลขานุการจัดตารางนัดหมายและเขียนอีเมลแบบมืออาชีพ
Le programmeur crée des logiciels et résout des problèmes techniques. โปรแกรมเมอร์พัฒนาซอฟต์แวร์และแก้ปัญหาทางเทคนิค คำศัพท์หมวดอาชีพภาษาฝรั่งเศสที่ได้เรียนไปวันนี้เป็นหนึ่งในหมวดที่ใช้บ่อยที่สุดในบทสนทนาเพราะทุกคนมีหน้าที่มีอาชีพและต้องพูดถึงอยู่ตลอดการรู้จักคำเหล่านี้ช่วยให้สื่อสารชัดเจนเข้าใจตรงกันมากขึ้นถ้าอยากให้การเรียนภาษาฝรั่งเศสเป็นเรื่องสนุกและใช้งานได้จริงก็เริ่มจากคำศัพท์ที่ใกล้ตัวแบบนี้เลยถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไปมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสอีกเพียบ